อันนี้ครับเป็นบลีชตอนที่240ครับผมครับไปฟังครับระวังไม่ไหวนะระวังนะเฮ้ยเก็บแอคชั่นระวังไม่ไหวนะระวังระวังไม่ไหวนะไม่ไหวเฮ้ยจับวิญญาณไม่ได้เลยเฮ้ยจับมือหน่อยอุ้ยสุดยอดนี่เสียงมิ่งใช่ไหมมาหมายความยังไงครับหัวหน้าโครชิจิก็ไม่มีอะไรนี่นาแค่เพียงแต่จะจำแนกตัวอย่างเพื่อหาสาเหตุของการขัดขืนดาบฟันวิญญาณเท่านั้นแหละนะเนมค่ะงั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่านะเดี๋ยวก่อนสิครับถ้าหั่นหมอนี่เป็นชิ้นๆแล้วดาบฟันวิญญาณของข้าจะเป็นยังไงบ้างล่ะครับเรื่องนั้นข้าจะไปรู้เหรอก็เลยจะหาคำตอบอยู่นี่ไงล่ะลงมือเลยนะสต็อปก่อนเฮียอะไรอีกล่ะนี่จะแค่ของตัวอย่างแต่ตอนนี้เรามีดาบฟันวิญญาณแค่หมอนี่เท่านั้นน่าจะใช้มันให้มันดีกว่านี้หน่อยนะครับน่ารำคาญจริงๆเลยช่วยไม่ได้แล้วนะเนมค่ะท่านมาอยู่ดิเย้จะทำอะไรข้านะชื่อชาอะไรกันเล่าเจ้าจะไปเก็บข้าทำไมว่าแต่ว่าที่ต้องจัดการไม่ใช่ข้านะเฟ้ยดาบฟันวิญญาณต่างหากเล่าไม่ได้จะช่วยข้าจริงๆหรอกนี่พูดมากนะแต่แกถูกเชื่อจะดีสักกว่าโอเคไหมครับ